ถึงสามโคกโสทวินถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรีประธานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อประทุมธานีเพราะมีบัวโอ้พระคุณสูญลับไม่กลับหลังแต่ชื่อตั้งก็ยังอยู่เขารู้ทั่วโอ้เรานี้ที่สุนทรประทานตัวไม่รอดชั่วเช่นสาโคยิ่งโศกใจมอญหรือรามันหรือตะเลงชนชาติดั้งเดิมในแถบภูมิภาคเอเชียอาคเนย์บริเวณพม่าตอนล่างฝั่งตะวันออกของแม่น้ำอิระวดีมีอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองมาแต่โบราณถูกรุกรานจึงอพยพออกมาตั้งหลักแหล่งกระจายริมฝั่งแม่น้ำลำคลองทั่วสยามประเทศ3คราวสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์สามโคกปรากฏหลักฐานในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเล่ม2หน้า61ชำระสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกล่าวถึงการอพยพของชาวมอญเมืองมอตมะในรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชราวพุทธศักราช2204โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนณพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นชุมชนมอญขนาดใหญ่หรือมอญสามโคกสันนิษฐานว่าสามโคกเป็นแหล่งผลิตหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาสำคัญอย่างตุ่มสามโคกหรืออีเลิงพบร่องรอยเตาเผาขนาดใหญ่หรือเตาโอ่งอ่างลักษณะเนินดินสามเนินสอดคล้องกับภาษามอญที่เรียกบริเวณนี้ว่าอาสามโกกแปลว่าย่านเตาเผามอญสามโคกตั้งบ้านเรือนตามแบบแผนคติมอญโบราณตั้งแต่ตำบลท้ายเกาะใหญ่ถึงตำบลกระแชงอาทิหมู่บ้านศาลาแดงหมู่บ้านเจดีทองบ้านไม้ยกพื้นสูงหลังคาจั่วมักหันหน้าเรือนไปทางทิศเหนือและหันด้านขื่อลงแม่น้ำหรือตั้งขวางแม่น้ำหรือมอญขวางภายในชุมชนมักปลูกต้นโมกเป็นแนวรั้วบ้านริมทางเดินชาวมอญผูกพันกับพระพุทธศาสนามาแต่อดีตปรากฏรูปแบบศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมทางศาสนาหลากหลายอาทิเจดีมอญวัดท้ายเกาะใหญ่จำลองแบบมาจากเจดีชเวดากองในพม่ายอดเจดีหรือปลียาวทรงระฆังแบบมอญประดับรัดอกและบัวคอเสื้อฐานแปดเหลี่ยมบนฐานปัดลูกแก้วอกไก่สองชั้นเจดีย์ขนาดเล็กรอบฐานล่างเจดีย์มอญวัดเจดีย์ทองอิทธิพลอานันทะเจดีย์เมืองผู้กามยอดเจดีย์หรือปลียาวทรงระฆังแบบมอญประดับรัดอกและบัวคอเสื้อบนมนดบหรือซุ้มสี่ทิศด้านล่างประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาทประกอบเจดีย์ขนาดเล็กและกำแพงแก้วล้อมรอบธรรมาสน์แบบมอญหรือธรรมาสน์ยอดนางชีวัดศาลาแดงเหนือผังสี่เหลี่ยมฐานและหลังคาตัดตรงประกอบลายหน้ากระดานดอกไม้ใบไม้ฉลุงดงามมุมหลังคาสีด้านประดับไม้กลึงฝ้าเพดานกรอบไม้ย่อมุมเพดานลายไม้ฉลุในวงกลมภายในซุ้มหลังคาเสาหงหรือเทียเจมเจียนู่สร้างตามคติความเชื่อว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองทำด้วยไม้กลมหรือเหลี่ยมเสาเล็กประกบสองข้างประดับบัวหัวเสาปลายเสาหงทรงเครื่อง